อัปเดตทีมเมตาณปัจจุบันมันจะเก่งแค่ไหนตอนนี้เมตาปัจจุบันเป็นยังไงบ้างสำหรับในเซิร์ฟเวอร์เราเดี๋ยววันเนี้ยผมพาไปดูเมตาเลยดีกว่านะและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือในส่วนของเมตาณปัจจุบันสำหรับส่วนตัวทีมของผมเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยคือผมบอกคุณผู้ชมไว้แล้วนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องเลือกตัวละครให้ดีนะครับให้มันคุมทีมหนึ่งได้สำหรับเกมนี้มันไม่ได้เน้นค่าพลังจนเกินไปแต่ว่ามันจะอยู่ที่เราเนี่ยเลือกปั้นตัวละครนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องปั้นทุกตัวแต่ว่าเรามองการให้ออกว่าเนี่ยมันจำเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างอย่างเช่นเนี่ยตัวละครผมอะแทบจะเป็นตัวฟรีทั้งหมดเลยอีฟริตทุกคนต้องปั้นกันอยู่แล้วนะครับเป็นตัวละครเริ่มต้นก็สามารถคุมได้1ทีมสบายๆแล้วอันนี้ยังคุมเมตาได้อยู่นะแล้วในส่วนของทีมเมตาที่2ก็จะเป็นทีมกระดูกของผมเนี่ยผมนะครับก็จะเล่นเลือกปั้นตัวอย่างเช่นตัวที่ผมลงทุนหนักๆก็จะมีชิงหลงนะครับและก็จะมีตัวจริงใช่ไหมหมดงบน้อยแต่ได้ตัวเมตาที่ใช้ได้แบบยาวๆเลยและสามารถที่จะคุมทีม2ผมเนี่ยได้แบบสบายๆนะครับและผมเนี่ยพูดถึงอนาคตไว้บ่อยด้วยว่าเฮ้ยเวลาจะเลือกตัวละครกันนะผมขอแนะนำเลยว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกตัวละครนะครับที่เป็นสายดาเมจดีกว่าอย่าคิดที่จะไปลงทุนเอาตัวละครทุกตัวจริงๆแล้วมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นต่อให้ตัวมันจะเก่งขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นจริงๆนะครับเราต้องเลือกทำตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยให้มันแบบดาวแน่นๆไปเลยแล้วก็มาคุมทีมหนึ่งอ่ะได้เลยอย่างผมตัดสินใจเลือกจริงมาเพราะว่าจะเอามาทำเป็นตัวดาเมจเนี่ยที่มันสามารถเล่นได้แล้วหวังผลดาเมจในการจบได้เลยสำหรับทีมหนึ่งก็คือแบบเลือกจริงทำไปเลยแบบเนี้ยทีนี้เราก็สบายทั้ง2ทีมแล้วแต่ในอนาคตที่ผมพูดถึงว่าเฮ้ยคุณผู้ชมเก็บเพชรไว้รอตัวดาเมจนะไม่เอานะครับถ้าตัวไหนที่ดาเมจไม่จับหรือว่าตัวไหนที่ดาเมจมันเนี่ยไม่ค่อยมีตัวซับตัวอะไรเงี้ยอย่าไปเน้นคิดว่ามันเก่งแต่อย่าเน้นนะครับเพราะว่าเรามองการไกลๆสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเราจบด่านไม่ได้นะครับอนาคตมี3ทีมอย่างตัวผมเองผมก็บอกอยู่ว่ามันจะมี3ทีมแล้วนะครับก็อีกจะไม่ไกลแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยเราอยู่ที่ด่าน40กว่านะครับซึ่งไม่เกิน50เนี่ยมันจะมีด่านเนี่ยเป็น3ทีมนะครับแล้วก็หอเนี่ยจะ3ทีมตอนไหนอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ที่รู้ๆอ่ะผมดูเซิร์ฟเวอร์นอกมาในตอนประมาณด่าน50เนี่ยมันมีทีมอ่ะ3ทีมแล้วนะครับดังนั้นในตัวละครที่เราจะต้องปั้นเน้นๆกันจริงๆสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยก็จะต้องไปที่ตัวดาเมจนั่นเองนะครับแล้วผมก็พยายามที่จะจับตัวดาเมจเนี่ยมาแนะนำบ่อยๆเพราะว่าผู้ชมจะได้รู้สกิลมันก่อนเบื้องต้นเวลาเราอยากจะได้เราปั้นแล้วมันคุ้มค่าที่จะปั้นหรือไม่อย่างทีมที่1เนี่ยอีฟริตคุณผู้ชมปั้นกันทุกคนอยู่แล้วตัวไอ้พวกนี้มันยังใช้ได้ยาวๆอยู่นะดังนั้นเราไม่ต้องกังวลใจอย่างตัวเพลลีดาเมจมันไม่ค่อยถึงอยากมีตัวมาแทนก็ทำได้นะแต่ทีเนี้ยสำหรับสายฟรีสายงบน้อยอ่ะถ้าเรามาทำให้แน่นอยู่ทีมเดียวเลยอ่ะคือแบบไม่กะลำบากเลยอ่ะมันทำได้แต่เราจะไม่มีทีม3นี่แหละที่แบบเป็นตัวดาเมจดีๆดังนั้นผมก็เลยให้ใช้ทดแทนไปก่อนแล้วทำอีฟริตเนี่ยปลุกธงปลุกเทพอะไรได้ปลุกไปเลยเพราะตัวมันเองตัวเดียวเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบกได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองให้ดูนะแต่ตอนนี้ผมมาไกลมากนะครับคืออยู่ในระดับที่แบบว่านำกับคนอื่นที่เขาผ่านหอมาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วผมก็ไม่ได้ลงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับคือแบบผมไปดูอันดับมานะผมอยู่อันดับหอที่18อ่ะคุณผู้ชมแล้วค่าพลังผมอะน้อยที่สุดนะครับในการผ่านหอไอ้พวกเนี้ยก็คือแบบค่าพลังน้อยจริงนะครับดังนั้นมันก็เลยแบบเกินค่าพลังผมไปหน่อยแต่ว่าก็ได้นะสำหรับหอพวกนี้มันเก่งอยู่แล้วสำหรับตัวบอสอะไรเงี้ยมันค่อนข้างถึกและเล่นยากในช่วงหลังๆนะ เราไม่ต้องหวังผลแค่ใครเลยผมเล่นมังกรฟ้าเนี่ยผมหวังผลแค่ตัวอีฟริชฉีดบ่อยๆมันก็สามารถที่จะจบได้ส่วนตัวเฟรนลีผมอะทำอะไรไม่ค่อยได้นะถ้ามันมีตัวลงเยอะๆเฟรนลีผมมันเจาะอะไรไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเข้าเด้อเนี่ยอีฟริชพยายามฉีดอัดบ่อยๆนะครับถ้าอีฟริชฉีดอัดบ่อยๆได้รับรองว่าเราจบได้แบบมีตัวแบกแค่อีฟริชเนี่ยก็พอแล้วนั่นเองนะครับส่วนตัวซิกฟีดเนี่ยไม่ต้องไปหวังผลเลยเพราะว่า มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแล้วอ่ะคือแบบว่ายืนไหวนะยืนเก่งนะแต่ว่าเรื่องดาเมจอ่ะหวังผลอย่างช่วงแรกๆอ่ะคงจะยากเนาะเนี่ยนะครับสำหรับตัวทีมหนึ่งผมที่ไปเล่นเป็นทีมของฟ้าดาเมจอีฟริตยังคงล้นๆอยู่นะครับแล้วมันสามารถที่จะแบกได้เวลาเหลือบอสตัวเดียวอ่ะตัวอีฟริตมันก็ยังแบกได้ไง
ดังนั้นนะครับใครที่บอกว่า e-flip มันจะใช้ได้ไม่ยาวเทียร์ไม่สูงเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์นอกผมกล้าพูดได้เต็มปาก e-flip มันยังคงใช้เล่นอยู่แล้วเราจะไม่ปั้นกันจริงๆหรอแน่นอนนะครับว่าแล้วแต่ใจคุณผู้ชมเลยว่าคุณผู้ชมอยากจะปั้นไหมสำหรับผมเนี่ยทีมหนึ่งจบแล้วนะครับทีมมังกรฟ้ามี e-flip คุมก็รอดสบายทีมหนึ่งแล้วส่วนทีมที่2ผมนะครับก็แน่นอนว่ามีดาเมจ2ตัวเลยแต่ว่าในทีเนี้ยผมอาจจะรอในอนาคตนะครับอาจจะเอาตัวของจริงเนี่ยไปเล่นเป็นทีมเขียวแล้วก็เอาตัวของเมดูซ่าเล่นเป็นทีมกระดูกนะครับแล้วก็หาตัวดาเมจให้มันอีกตัวหนึ่งเพราะว่าดาเมจของตัวจริงมันลดแล้วนะครับตอนนี้เนาะดูนะครับจริงผมหวดละมาคือแบบระเบิดสแต็กทีนึงแทงเทิงไม่แทบไม่เหลือดูดิคือละลายเป็นน้ำนะครับดังนั้นมันสามารถแบกได้สบายละทีม2ผมสบายที่สุดต้องพูดแบบนี้เพราะว่าดาเมจมันล้นจนเกินไปแล้วนะครับสำหรับทีม2ผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยคือเวลาผมแนะนำหรือแนะนำอะไรให้คุณผู้ชมเลือกปั้นผมกล้าพูดได้เต็มปากนะครับผมบอกสุ่มคือดีถ้าผมไม่สุ่มแปลว่าผมคิดมาแล้วว่าตัวละครนั้นมันใช้แบบว่าอาจจะไม่มีผลที่ดีกับเราในอนาคตนะฮะอาจจะมีความลำบากแต่ผมจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเวลามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับเนี่ยแหละคือทีม1ทีม2ผมรอดสบายนะครับไม่ต้องกลัวเลยแต่ว่าเราจะต้องเป็นกังวลในทีม3นี่แหละเพราะว่าทีม3ผมอาจจะเล่นเป็นตัวเมดูซ่าเป็นกระดูกแล้วจริงไปไว้เป็นทีมเขียวนะครับทีมไม้ซึ่งมันต้องทำแบบนี้เพราะว่าผมไม่มีดาเมจไงที่จะมาเล่นเป็นทีมที่3ได้ผมก็เลยจะต้องใช้เจ้าตัวเนี่ยเมดูซ่านะครับออกแทนในส่วนของตัวจริงนะครับจริงเอาไปไว้เป็นทีมเขียวก็คือจริงนะครับทีมเขียวไปใช่ไหมแล้วเมดูซ่าของผมเนี่ยก็จะเอาไปเล่นกับทีมกระดูกเพราะว่าถ้าเรารีดดาเมจให้มันได้อย่างน้อยในทีมกระดูกเนี่ยถ้าไม่นับตัวจริงมันก็เป็นดาเมจที่เก่งที่สุดในตอนนี้นะครับสำหรับทีมกระดูกเลยนั่นเองแต่ในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะมีกระดูกอะไรดีๆมาเดี๋ยวเราค่อยดูว่ามันดาเมจเป็นตัวไหนแต่ถ้ามันมีดาเมจที่เป็นทีมเขียวมาจริงก็อยู่ทีมกระดูกไปแล้วผมไปเน้นทีมเขียวเนี่ยที่มันเป็นตัวดาเมจตัวใหม่เลยนะแล้วทำการปั้นมันให้สุดกำลังให้สามารถที่จะแบกทีมเขียวได้นั่นเองนะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับคือการวางแผนดูเมตาว่าเนี่ยมันจะใช้ได้ยังไงใช้ได้ไปถึงไหนใช้ได้ไปเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นี่เองนะครับนี่แหละการวางแผนระยะยาวของตัวผมเองผมแนะนำทุกอย่างนะครับแต่คุณผู้ชมจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อหรือเอาตามไม่เอาตามเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชมใช่ไหมผมเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบบังคับนะเฮ้ยมันเล่นสบายคุณไม่เล่นไม่ได้นะอะไรแบบนี้ไม่มีสิทธิ์นะครับแต่ว่าในยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่แนะนำผมก็ให้ดูทุกๆอย่างเวลาผมทำผมเล่นอะไรเนี่ยว่าผมทำยังไงบ้างอย่างตัวต่อไปใช่ไหมคือตัวเนี้ยตู้เนี้ยมันเป็นตัวดาเมจของทีมไฟซึ่งผมไม่ได้เล่นมังกรไฟผมก็เลยไม่เอาใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครที่มันขาดกันจริงๆตอนนี้มันจะเป็นทีมมืดกับทีมแสงถ้าทีมแสงไม่มีกราเวลก็ขาดเลยนะครับแต่ทีนี้ผมไม่ได้เล่นทีมแสงไงแล้วก็แบบว่าแค่หอเดียวผมยอมพลาดไปเดี๋ยวฝืนเล่นเอานะครับคือมันจะมีผลแค่ตรงหอนี่แหละที่มันจะลำบากของเรานั่นเองนะครับสำหรับทีมแสงแต่ทีมมืดนี่แหละนะครับที่แบบว่าตัวดาเมจแบบดีๆมีค่อนข้างน้อยต้องรอดูในอนาคตอย่างเดียวแต่ว่าทีนี้ถ้ามันจะเป็นมืดหรือแสงมันได้หมดเลยถ้าดาเมจมันเก่งจริงนะเพราะเอามาเล่นทีม3ได้นะครับเราก็ค่อยจัดแผนกันอีกทีนึงแต่ที่รู้ๆไอ้ที่บอกว่าทีม1ทีม2บ่นว่าเรื่องลำบากจริงๆมันไม่ลำบากนะเว้ยผมมีตัวแบบเก่งๆอยู่แค่3-4ตัวเองนะครับแบบเทียร์เลยก็มีอีฟริตนะครับแบกทีม1ไปแล้วใช่ไหมจริงแบกทีม2นะครับชิงหลงเอาไปแทงให้ทีม2เพราะไม่มีแทงและก็ในส่วนของตัวเจ้าตัวไหนว่ามันมีตัวไหนว่าที่ผมเอามาเมื่อกี้นี้หึจริงชิงหลงอีฟริตนะครับในเมดูซ่าใช่แล้วนะครับนี่คือตัวเก่งๆผมอัดแน่นๆไปเลยนะครับแค่นี้มันก็จะแบก2ทีมแล้วได้สบายอยู่ละเล่นได้ทุกคอนเทนต์แต่ปัญหาก็คือทีมที่3ในอนาคตเราแนะนำว่าให้เก็บเพชรอย่างที่ผมเก็บเห็นไหมแล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็ไปหาสลามเนี่ยมาดองไว้แบบผมนี่นะครับเปิดโหมดคือผมแนะนำนะครับว่าเนี่ยไอ้สลามมาหาตรงไหนแล้วเก็บดีไหมอย่างเงี้ยนะครับก็เก็บไว้เนี่ยเห็นปะเวลาตัวใหม่มาผมทำดาวตันผมสามารถแบกได้อีกทีมหนึ่งละดังนั้นนะครับการจะเล่นให้ระยะยาวเนี่ยมันไม่ต้องเก็บทุกตัวนะครับแต่ถ้าใครอยากได้สกินก็แล้วแต่ใจไงเราไม่ได้บังคับกันบางคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน
สายเก็บสะสมสกินอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่โดยที่ผมแนะนำมันเป็นข้อมูลคือผมต้องแนะนำสิ่งที่มันดีแล้วก็มันเล่นง่ายกับคุณผู้ชมนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันก็จะต้องเป็นผลดีต่อคุณผู้ชมด้วยแล้วก็ต้องทำให้ดูด้วยว่าเนี่ยเราเล่นแบบนี้มันเล่นง่ายเนาะผมไม่ได้เปิด VP ให้มันดูนานแล้วนะซึ่งผมเปิดแทบทุกคลิปเลย VP ผมมันไม่เคยขยับเลยนะคือแบบเติมเท่านี้ก็คือยังเติมเท่านี้อยู่เหมือนเดิมนี่แหละเพราะว่าหลังๆมาถ้าเราเล่นถูกวิธีเพชรเพิร์อะไรมันหาได้นะครับคือเราก็ต้องมีการสละอย่างอื่นไปที่ไม่สำคัญเนี่ยไปรอเพื่อตัวสำคัญที่สุดอะไรแบบนี้ดังนั้นในคลิปนี้ก็จะมารีวิวแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ